ซึ้งไปกับหมอเลยพูดยิ้มประมาณวันละได้ตามขั้นตอนประตั้งราบตั้งเลยไงย่อมมาหนึ่งบางไงnormal carry through normal carry through normal carry through tak untuk lain ayo